ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาราคานะครับยังอยู่ในเอพิโซด DIY ทำตามได้ง่ายๆอยู่นะครับเป็นเอพิโซดที่สี่แต่ นี่เสร็จมา75เซนอยู่ประมาณ10แบบเดือนนะครับเรามาทำเชลกันนะครับจนรูปแบบจะเป็นยังไงนั้นตามมาดูตามนี้เนาะโอเคเริ่มจะประกอบตัวพีด้วยกันนะครับ50ตัวนี้30เป็นลักษณะนี้ครับตัวพีตัวแรกประมาณนี้นะ
ตัวที่สอง
ตัวนี้ยังหาที่ติดตั้งไม่ได้นะครับเพราะมันสูงกว่าพื้นที่ที่ผมกำหนดไว้ตัวนี้ทำง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมานะเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองทำดูนะครับขอบคุณที่รับชมช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ 1, 2, 3, come on!